แล้วถัดมานะครับถามว่าเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเราอยากทำธุรกิจของตัวเองเราต้องรู้อะไรบ้างสมัยก่อนเราอาจจะรู้แค่ไม่กี่อย่างเราทำมาร์เก็ตติ้งเป็นบริหารคนเป็นก็พอละเราตั้งธุรกิจได้บริหารคนเอาทำมาร์เก็ตติ้งเอาสมัยนี้มันไม่ได้แล้วนะครับจะเห็นว่ามันยากขึ้นเห็นไหมว่าแบบทุกอย่างมันยากขึ้นนะครับเวลาที่เราจะสร้าง product ตัวหนึ่งนะครับหรือว่าสร้างธุรกิจผมอยากให้เริ่มจากตั้งคำถามเหล่านี้ก่อนนะครับว่าไอ้ product ของเราเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนทั่วไปยังไงครับผมมันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมเพื่อมาเสริมของเราทำให้มัน success product ของเราให้ success นะครับมันมี product substitution อยู่แล้วหรือเปล่ามันมีสิ่งที่แทนปัจจุบันอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วมันเป็นยังไงมันดีพอหรือเปล่าบางทีเราอาจจะแก้ไขปัญหาที่มันถูกแก้ไปแล้วเขามีคนวิธีการแบบนี้แทนอยู่แล้วครับแล้วเราไปแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วมันไม่มีคนทำอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยครับมีเว็บไซต์ต่างๆมากมายพยายามที่จะสร้างเป็นเหมือนแบบเว็บไซต์ e-commerce ให้คนแบบเข้าไปคัสตอมไมซ์เว็บหน้าสวยๆแล้วเอา product เข้าไปใส่แล้วทุกคนต้องมาใช้เว็บเราแน่เลยร้านค้าต้องมาใช้เว็บเราแน่เลยเพราะว่ามันคัสตอมไมซ์ได้แบบดีงามอลังการมากต่อ connect กับ payment อะไรสะดวกรวดเร็วฉับไวรูดบัตรเครดิตอะไรได้ทุกอย่างพร้อมสับบนของเราแต่สุดท้ายไม่มีคนใช้เลยเพราะอะไรเพราะเขาใช้ Facebook อยู่ขายของไอ้ระบบของอะไรทำไมทั้งที่ระบบของเราเนี่ยไม่ต้องไปตอบแชทไม่ต้องไปแบบนั่งคุยกับคนแบบรับออเดอร์ในตามคอมเมนต์เลยนะสะดวกกว่า Facebook ต้องเยอะแต่ไม่มีคนใช้เพราะว่าเขาเคยชินกับสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นวิธีการแบบแมนนวลแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละคือสิ่งที่บล็อกเกอร์หรือคนขายของต้องการนะครับเขาไม่ต้องการที่จะจ่าย200 บาท300 บาทต่อเดือนเพื่อที่ให้ได้ใช้อะไรที่ดีกว่าโดยที่เขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะคิดเข้าข้างตัวเองเยอะไม่ได้ครับมันมี existing product ที่แบบสามารถทำแทนได้อยู่แล้วครับโดยที่ effort มันไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเราโซฟปัญหาข้อนี้ยากมันมีเคสอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะสกิลสำหรับปัจจุบันที่ entrepreneur ต้องมีครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของดิจิทัลครับเหมือนกับที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะครับสมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันเหมือนภาษาอังกฤษที่เราต้องรู้หรือภาษาไทยที่เราต้องรู้เหมือนคณิตศาสตร์ที่เราต้องเป็นนะฮะเราบวกเลขคูณเลขไม่ได้ก็คือเหมือนกันนะครับเทคโนโลยีถ้าเราใช้ Google แอปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำ Excel ไม่ได้ครับก็ยากที่จะเป็น entrepreneur ในยุคปัจจุบันได้รู้จัก inbound marketing กันไหมฮะมีใครรู้จัก inbound marketing บ้างไหมครับถ้าไม่รู้จักก็ควรจะไปลองรู้จักดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใน marketing ในยุคปัจจุบันแล้วนะครับทุกคนกำลังมุ่งเน้นไปทางด้านนี้เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า content marketing ใช่ใครรู้จักใครเคยได้ยินบ้างครับ content marketing การตลาดด้วย content นะครับสร้าง content ดีๆที่ benefit consumer แล้วเขาจะมาหาเราinfographic ก็เป็น content marketing แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่ง content marketing ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ inbound marketing เราไปลองศึกษากันดูนะครับการทำ inbound marketing การ generate lead เข้ามายังเว็บไซต์ของเราทำให้เราขายของได้นะครับปิดการขายได้มันคือการตลาดยุคใหม่นะครับทำยังไงให้แบบคนเข้ามาแลนด์บนเว็บไซต์ของเราแล้วเราสามารถปิดการขายได้เขาก็จะสอนหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงแบบการปิดการขายนะครับเดี๋ยวนี้เซลล์กับ marketing มันแยกกันไม่ออกแล้วออนไลน์นะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อน creative thinking นะครับสมัยปัจจุบันเราต้องสามารถคิดแบบ create ได้นะครับถ้าเรา creative ไม่ได้ครับมันก็ไม่ different กับคนอื่นถูกไหมครับ Steve Jobs บอกให้เรา think different นะครับซึ่ง creative thinking สำคัญนะครับเราไม่มีไอเดียดีๆครับลูกค้าที่ไหนจะซื้อไอเดียเราครับคนไหนจะซื้อของเราเขาซื้อเพราะเขาต้องการสิ่งที่ดีกว่าหรือแตกต่างถูกไหมครับแล้วก็สกิลที่ขาดไม่ได้คือการทำ presentation soft skill แล้วก็เซลล์นะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็น technical guy นะครับเราทำงานอยู่เบื้องหลังครับแต่เซลล์เนี่ยสำคัญอย่างน้อยเราต้องเซลล์ your idea ได้ครับเราต้องสามารถพูดโน้มน้าวคนอื่นเป็นครับไม่งั้นเราก็จะทะเลาะกันในบริษัทเราเนี่ยครับไม่ต้องออกไปเซลล์ข้างนอกครับคือเซลล์พาร์ทเนอร์ไม่ผ่านเนี่ยครับก็ไม่ได้ทำไอเดียของเราพอเราไม่ได้ทำไอเดียของเราก็อาจจะมีความน้อยใจอยู่ในใจลึกๆนะใช่ไหมแล้วสุดท้ายเราก็จะทะเลาะกัน break up กันในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะขายไอเดียตัวเองให้เป็นด้วย soft skill ก็สำคัญอันนี้ก็คือผมมองว่ามันเป็นสกิลที่แบบเราต้องจำเป็นต้องใช้ในยุคปัจจุบันครับอย่างเรื่องของ content marketing inbound marketing เนี่ยเขาก็จะสอนให้เราทำมาร์เก็ตติ้งแบบที่ไม่เหมือนในอดีตเนี่ยคือคนมีจอทีวีอันนึงมาตั้งปั้งแล้วถูกบังคับให้ดูจอนั้นเพราะมันไม่มีอะไรจะดูแล้วถูกไหมฮะมันมีแค่วิทยุกับโทรทัศน์ให้ทำครับ2 อย่างครับแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วเราจะไปฟอร์สให้เขาดูทีวีไม่ได้ครับถ้ารายการมันไม่น่าสนใจเขาก็เปิด Facebook เล่นแล้วถ้าเขาเปิด Facebook ไม่มีอะไรน่าสนใจเขาก็ไปเล่นเว็บอื่นนะครับก็แค่นั้นเองครับเขาก็เสพอะไรที่เขาชอบนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะทำคอนเทนต์ที่แบบไม่ interrupt นะครับ give value information นะครับ give valuable information นะครับให้กับคนจริงๆนะครับเราต้องรู้จักคอนเซปต์ของการ give แล้วเด่นค่อย take นะครับผมพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถามว่าถ้าเราอยากสร้างธุรกิจแต่เราทำ marketing ไม่เป็นนะครับถามว่าธุรกิจเราใครมันจะไปรู้จักครับใช่ไหมมันเป็นสกิลที่มันเป็น must นะครับพวกนี้ขาดไม่ได้ครับจะทำธุรกิจเราคิดแบบ optimistic เกินไปโดยที่แบบคิดว่าเรา expert ที่สุดทางด้านนี้โ
ผมเห็นคนอย่างเงี้ยเยอะแล้วนะครับสุดท้ายเขาก็ไปไหนไม่ได้ไกลนะครับครับก็ทิ้งท้ายไว้นะครับด้วยการทำ planning เนี่ยครับมันมี value นะครับมัน variable นะครับแต่ว่าตัวที่มัน variable เนี่ยมันไม่ใช่ตัวแผนที่เป็นเอกสารครับแต่มันคือกระบวนการที่เราได้คิดมันได้ทบทวนไต่ตรองนะครับถึงการแข่งขันถึงมูลค่าถึงวิธีการได้มันมาซึ่งความสำเร็จมันคือวิธีการมันคือกระบวนการมันไม่ใช่ตัวแผนนะครับที่สำคัญที่สุดมันคือการได้มานั่งคิดด้วยกันกับเพื่อนเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำ business plan ผมว่านะครับเพราะว่าหลาย business plan พอทำเสร็จมันไม่ได้ทำแบบนั้นนะฮะมันถูกปรับอีกหลายรอบในความเป็นจริงแล้วที่มันลงมือทำมันจะถูกปรับอีกนะครับการที่เราได้มานั่งปรับนั่งทบทวนกับเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วปัญหามันคืออะไรปัญหาของ user คืออะไรเราจะsolveมันยังไง substitution product คืออะไรแบรนด์คู่แข่งคือใครพวกนี้มันคือกระบวนการคิดที่สำคัญเนาะไม่ใช่ตัวแผนที่ออกมานะมันไม่ใช่เกี่ยวกับไอเดียนะครับแต่ว่าทำยังไงล่ะให้ไอเดียนั้นมันเกิดหลายคนจะชอบแบบบอกว่าเนี่ยฉันคิดไอเดียเนี่ยไอเดียแรกเลยเนี่ยแบบเนี้ยฉันก็คิดได้แล้วทำไมไม่ทำให้สักเซสล่ะส่วนใหญ่เวลาเราเห็นอะไรสำเร็จแล้วเขาทำมานานแล้วนะครับมานานมากอาจจะเป็น10 ปี 5 ปีที่แล้วครับแล้วระหว่างทางมันเจออะไรเยอะมันไม่ใช่จะบอกว่าไอเดียนี้เราก็คิดได้นะหรือเราคิดได้ดีกว่าทำไมเขาไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีเราต้องเข้าไปเข้าใจเขาครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะมันอาจจะมีเหตุผลอะไรหลายอย่างครับเขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีนะครับแต่สิ่งนั้นที่เรามองเห็นมันอาจจะเป็นแค่ surface ที่เขาไม่เน้นนะครับเขาเน้นอย่างอื่นอยู่ก็มีก็อย่างเนี้ยครับที่เฮนรี่ฟอร์ดบอกนะครับคือถ้าเขาถามคนสมัยก่อนว่าเขาอยากจะได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมคนสมัยก่อนขี่ม้าใช่ไหมเขาก็คงอยากจะได้ม้าที่เร็วขึ้นครับเขาไม่มีจินตนาการครับที่จะอยากได้รถนั่นคือสิ่งที่เราเข้าไปเติมเต็มเนาะเราจะคิดแค่ว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วทำตามก็ไม่พอครับมันต้องมี creative thinking มันต้องมี innovation มันต้องมี technology thinking ด้วยพวกนี้สำคัญเราต้องสร้างนวัตกรรมประดิษฐ์สิ่งใหม่ที่โอเคดีกว่าเดิมนะครับคนไม่ได้ต้องการแค่ faster host ก็ดีกว่าถูกไหมครับคนก็อาจจะซื้อแต่มันไม่เพียงพอที่จะสามารถปฏิวัติหรือกลายเป็นที่1หรือว่า success ใน long term ได้ครับ